มีพี่ๆเขาน่ารักมากๆเลยทั้งในจอแล้วก็นอกจอเลยค่ะก็นอกจอนะก็จะมีความงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งแม่จะเอาไหมลูกเขยอะระดับเราก็ต้องโกงอยู่แล้วแอดบอกเลยว่าศุกร์นี้แฟนๆหลิงออมเตรียมตัวให้พร้อมเพราะอีกไม่กี่วันเท่านั้นเราก็จะได้เจอกับพี่รันและน้องนีนอย่างเป็นทางการในซีรีส์ที่หลายคนรอคอยมากที่สุดแห่งปีอย่างวาดฝันวันวิวา In Love Forever แต่ก่อนจะไปถึงวันออนแอร์บอกเลยว่าบรรยากาศล่าสุดทำเอาโซเชียลแทบแตกเมื่อทีมนักแสดงยกทัพมาร่วมพิธีบวงสรวงพร้อมเปิดใจให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนงานนี้มีทั้งโมเมนต์หวานๆของหลิงออมสปอยเนื้อหาเบาๆจากนักแสดงและความอลังการจากแฟนคลับที่จัดเต็มจนหลายคนต้องร้องว้าวจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวแอดเล่าให้ฟังค่ะหลังจากสร้างกระแสความฮือฮาตั้งแต่ประกาศสร้างล่าสุดซีรีส์วาดฝันวันวิวาก็ได้ฤกษ์ดีจัดพิธีบวงสรวงอย่างเป็นทางการณช่อง3หนองแขมท่ามกลางบรรยากาศสุดคึกคักนำทีมโดย2นักแสดงสาวสุดฮอตแห่งยุคหลิงคองและออมกรณพัฒน์ที่กลับมารับงานคู่กันอีกครั้งในซีรีส์เรื่องที่3จนแฟนๆต่างตั้งตารอคอยว่าจะได้เห็นเคมีใหม่ๆของทั้งคู่ในบทบาทพี่รันและน้องนีนอกจากสองสาวแล้วยังมีนักแสดงมากฝีมืออีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นกิ๊กสุวัชนีป๊อปศิรัตน์จ๊ะจ๋าแดนดาวเรนเดียปิษยาแคนดี้สุภาพัฒน์เอ็มอภินันท์ก้อยนฤมลและโจมสุกุลรวมถึงผู้กำกับคนดังอย่างป้าแจ๋วยุทธนาลอพันธ์ไพบูลย์ที่สำคัญยังมีคุณดิวปิ่นกมลมารินนท์มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยแต่สิ่งที่ทำให้หลายคนพูดถึงกันอย่างมากไม่ใช่แค่พิธีบวงสรวงเท่านั้นเพราะเหล่าแฟนคลับของหลิงออมจัดเต็มแบบสุดพลังงานนี้มีการนำฟู้ดทรัคมาเลี้ยงนักแสดงทีมงานและสื่อมวลชนมากถึง18คันใช่ค่ะทุกคนฟังไม่ผิด18คันเต็มๆเรียกว่าเดินเข้าไปในงานแทบไม่รู้ว่าจะเลือกกินอะไรดีเพราะมีทั้งอาหารเครื่องดื่มและของว่างมากมายสะท้อนให้เห็นถึงพลังซัพพอร์ตจากแฟนคลับทั้งไทยและต่างประเทศที่ยังคงเหนียวแน่นเหมือนเดิมและที่กลายเป็นไวรัลไม่แพ้กันก็คือกระบวนแห่ขันหมากสุดอลังการที่แฟนคลับร่วมกันจัดขึ้นบริเวณทางเข้างานหลายคนเห็นภาพแล้วถึงกับยิ้มตามเพราะเข้ากับคอนเซปต์ของซีรีส์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวความรักและการแต่งงานแบบสุดๆบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นสนุกสนานและเสียงเชียร์จากแฟนคลับที่มาร่วมให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดขณะที่ในช่วงให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหนึ่งในคนที่ถูกจับตามองก็คือแคนดี้สุภาพัฒน์ซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาแย้มบทบาทของตัวเองในเรื่องนี้แบบเบาๆโดยรับบทเป็นเมลินยาลูกสาวของเพื่อนสนิทแม่แต่ความธรรมดาไม่มีอยู่จริงค่ะเพราะตัวละครนี้จะกลายเป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างพี่รันและน้องนีนเรียกง่ายๆว่าอาจเข้ามาทำให้หัวใจของคู่หลักต้องเจอกับบททดสอบครั้งใหญ่หลังจากได้ยินคำใบ้นี้แฟนๆหลายคนก็เริ่มคาดเดากันแล้วว่าเรื่องราวจะเข้มข้นขนาดไหนแต่ที่ทำเอาแฟนคลับยิ้มแก้มแตกก็คือแคนดี้ยังแอบเล่าถึงบรรยากาศหลังกล้องของหลิงออมอีกด้วยโดยบอกว่าทั้งคู่มักมีโมเมนต์น่ารักให้เห็นอยู่เสมอทั้งการส่งสายตาให้กันการหยอกล้อกันรวมถึงมุมงุ้งงิ้งเล็กๆที่หลายคนอาจไม่เห็นผ่านหน้าจอสวัสดีค่ะแคนดี้สุภาพัฒน์นะคะรับบทเป็นเมลินยานค่ะก็ในเรื่องนะคะเป็นคนที่เรียบร้อยลูกคุณหนูจิตใจดีนะคะแล้วก็เป็นคนซื่อๆค่ะแล้วก็เป็นเรียกว่าผู้หญิงในอุดมคติของคุณแม่หลายๆคนนะคะเป็นสะใภ้ในอุดมคติค่ะว่าเป็นลูกรักของคุณกิ่งกมลใช่เป็นลูกรักของคุณแม่กิ่งกมลเลยค่ะก็คุณแม่ว่าอะไรดีเมลินก็ว่าดีค่ะพี่กิ๊กเหรอคะพี่กิ๊กเป็นคนที่น่ารักมากๆเฟรนลี่ค่ะแล้วก็พูดคุยด้วยง่ายมากๆแล้วก็เป็นคนที่คอยให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตแล้วก็ในเรื่องด้วยค่ะเป็นคนที่น่ารักมากๆใช่ค่ะเพราะเขาเป็นแบบว่า puppy love ของเราเขาเป็นแบบfirst love ของเราเลยเราก็เหมือนปลื้มแล้วก็ชื่นชอบพี่รันมาตั้งแต่เด็กๆก็เลยได้มีโอกาสเข้าไปในที่ทำงานด้วยกันค่ะไปฝึกงานในบริษัทพี่เขาค่ะพี่หลิงเป็นคนที่น่ารักค่ะเป็นกันเองแล้วก็เป็นคนที่ง่ายๆสบายๆค่ะอยู่ด้วยแล้วก็แฮปปี้ไม่ได้กดดันเลยค่ะ
เขาร่วมงานกับพี่ออมเป็นยังไง พี่ออมเป็นคนน่ารักมากๆแล้วเป็นคนที่เฟรนลี่พูดคุยด้วยง่ายมากๆเลยค่ะเรียกว่าเหมือนเป็นคนที่น่ารักสดใสมากๆเวลาอยู่ในกองก็ยิ้มแย้มตลอดเลยค่ะ เมลินนี่เป็นคนดีไหม เมลินดีค่ะทุกคน แต่ว่าแค่โดนฉักจุงเฉยๆจริงๆแล้วเป็นคนดีค่ะ มีซีนไหนที่อยากจะมีคอยบ้าง ซีนที่อยากสปอยหรอก็น่าจะเป็นซีนที่บอกความจริงไปพูดความในใจกับพี่ออมพี่หลิง แล้วก็แม่กิ่งกมลค่ะเหมือนแบบว่าเป็นซีนที่เปิดอกคุยกันนะคะเรียกว่าเป็นซีนที่น่าสนใจมากๆค่ะทุกคนน่าจะแบบว่ารอซีนนี้มานานแล้ว นี่เป็นตัวเหตุทำให้บ้านเขาแตกก็ ก็เป็นหนึ่งเหตุผลละกันค่ะจริงๆบ้านเขาก็จะมีหลายๆเหตุผลหลายๆปัญหาที่ยังเคลียร์กันไม่ลงตัวเนาะและการที่มีเราเข้ามาก็เหมือนเป็นการจุดชนวนปัญหานั้นขึ้นมาค่ะแล้วมันก็จะต้องค่อยๆแก้ไปทีละปัญหา บทบาทของเรื่องนี้ค่ะแตกต่างจากเรื่องที่เราไม่ได้มาอย่างไรบ้าง เรียกว่าแต่ละเรื่องมีความยากความท้าทายในแบบของตัวเองมากๆเลยค่ะอย่างเรื่องนี้เราจะต้องใช้ความ professional ของเรามากๆเลยค่ะเพราะว่าในเรื่องเราเป็นทนายความสาวด้วยเราจะต้องใช้ความสามารถของเราใช่เราจะต้องดูโตขึ้นนิดนึงค่ะก็ต้องปรับบุคลิกอะไรนิดนึงค่ะ มันท้าทายกับตัวเราขนาดไหนเราต้องแบบเล่นเป็นคนที่โตขึ้น จริงๆ หลายๆ บทบาทของหนูอะก็จะเป็นคนที่โตขึ้นอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น เพราะว่าเหมือนมีป้าแจ๋วแล้วก็มีพี่ๆทีมงานที่ดีคอยให้คำแนะนำค่ะ ก็เลยคิดว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ บรรยากาศในกองถ่ายเป็นไงบ้าง บรรยากาศในกองถ่ายเป็นกันเองน่ารักมากๆโดยเฉพาะป้าแจ๋วนะคะ แล้วก็จะมีเสียงสวรรค์ทุกวันเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นกันเองแล้วก็สนุกสนานเฮฮาสร้างสีสันในกองค่ะ ที่อยากให้น้องพี่หนิงน้องออมนิดนึงเคมีของคู่นี้ก็เป็นไงบ้าง โอ้ยเคมีเขาอะดีอยู่แล้วทุกคนก็น่าจะเห็นนะคะว่าเคมีพี่ๆเขาน่ารักมากๆเลยทั้งในจอแล้วก็นอกจอเลยค่ะ ก็นอกจอนะก็จะมีความงุ้งงิ้งส่วนในจอทุกคนก็เข้าถึงบทบาทแล้วก็คาแรคเตอร์ของตัวเองนะคะ แต่อย่างหนูอะจะไม่ค่อยได้เห็นซีนที่เขารักกันหรอกส่วนใหญ่จะเห็นซีนที่เขาทะเลาะกันมากกว่า โอเคอยากให้ฝากบทบาทเมลินกับแฟนๆแล้วก็เรื่องวาดฝันบริวารด้วย ค่ะฝากทุกคนนะคะเมลินยานะคะ ก็เป็นคนที่น่ารักคนนึงนะคะ อย่าเพิ่งเอาทุเรียนมาใส่กันนะคะ เรียกว่าเปิดอกเปิดใจแล้วก็รอดูการเติบโตของเมลินนะคะ แล้วก็ขอฝากเรื่องวาดฝันบนวิวาห์ด้วยค่ะวันที่ 19 มิถุนายนนะคะ งานนี้แฟนคลับฟังแล้วก็ยิ่งตั้งตารอดูเบื้องหลังกันหนักกว่าเดิม อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญก็คือคำยืนยันจากผู้กำกับระดับตำนาน อย่างป้าแจ๋วยุทธนา ที่หลายคนต่างเชื่อมือ เรื่องคุณภาพงานละครและซีรีส์โดยป้าแจ๋วได้ยืนยันว่าวาดฝันวันวิวาห์เป็นซีรีส์ที่มีครบทุกรสชาติ ทั้งความโรแมนติก ความอบอุ่น ดราม่า และความสนุกที่คนดูจะได้ลุ้นไปพร้อมกันทำให้หลายคนยิ่งมั่นใจว่าซีรีส์เรื่องนี้อาจกลายเป็นอีกหนึ่งผลงานสำคัญของปี 2569 ก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าไม่คิดว่าจะได้มาทำ GL ใช่ไหมเรื่องแรกเรากำลังเตรียมเรื่องอื่นอยู่แล้วคุณดิวก็บอกว่าทำให้หน่อยสิอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่า2 ตอนเองไม่เองนะ12 ตอนเนี่ยไม่เองนะและที่สำคัญก็คือเขามีบทมาแล้ว แต่ว่าโชคดีที่คนเขียนบทเดี๋ยวไปตามคนเขียนบทมาให้สัมภาษณ์คือคนเขียนบทอ่ะเขาเขียนมาดีเราก็เลยไม่ต้องแก้เยอะมันก็เลยมีเวลาเตรียมงานที่แบบว่าถึงได้จำกัดแต่ก็ทำได้ละเอียดพอสมควรเพราะว่าบทมันเสร็จแล้ว เห็นว่าตอนเตรียมงานต้องมีการรีเสิร์ชอะไรอย่างนี้คือถามว่าอยากเห็นอะไรยังไง ไม่ถึงกับอย่างนั้นไปอ่านดูว่าเขาอยากเห็นอะไรแบบไหนอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็ไปอ่านนิยายก่อนอ่านนิยายปั๊บเราก็รู้ละว่าเราควรจะต้องทำในแนวแบบไหนอะไรแบบเนี้ยทีนี้เนื่องจากว่ามันเป็นละครที่ฉาย2 ทุ่มครึ่งคือเวลาตามทางหลังข่าวใช่ไหมเราก็เลยจัดเต็มแบบว่าเหมือนละครหลังข่าวทุกประการไม่เหมือนละคร DL หรือละคร BL ที่อยู่4 ทุ่มอีกแล้วคือโดยโปรดักชันก็สวยงามแสงสีต่างๆก็ดีงามแล้วรวมถึงนักแสดงร่วมทั้งหมดเนี่ยก็เลือกคัดเอาแต่เกรดที่เป็นคุณพ่อคุณแม่พระเอกนางเอกเป็นพระรองเป็นอะไรต่างๆนะแม้กระทั่งจ๊อบซึ่งเป็นพระเอกก็ต้องมาเป็นตัวร้ายอย่างเงี้ยหรือป๊อปเป็นพระรองก็มาเป็นพี่ชายนางเอกอย่างเงี้ยเราก็จัดเต็มทุกอย่างเพื่อให้มีความรู้สึกว่ามันจะได้ฉีกออกจาก GL เรื่องอื่นๆที่เคยทำ ความน่าสนใจของเรื่องนี้คือว่าเนื้อหาของมันค่อนข้างที่จะมีก่อนอาจจะไปยังไม่ได้เป็นที่แล้ว ใช่จริงๆแล้วไม่ว่าจะ GL หรือชายหญิงที่ว่ามันไม่ได้แตกต่างเพราะว่าเนื้อหาของในละครวาดฝันวันวิวาห์มันว่าในเรื่องของความรักของแม่และลูกคือรักมากไปก็ท็อกซิกก็เป็นอันตรายรักน้อยไปก็ไม่พอเพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องของคู่รักที่แบบว่าแต่งงานกันแบบรักเท่าสมรสเท่าเทียมอย่างเดียวหรอกแต่มันเป็นการใช้ชีวิตร่วมกันกับครอบครัวด้วยว่าความรักที่แม่มีหรือว่าหวงเกินไปหรือว่ารักไม่พอมันเป็นยังไงแล้วก็การที่คู่รักทั้ง2 คนเนี่ยต้องอยู่ด้วยกันท่ามกลางความสงครามระหว่างครอบครัวเนี่ย
มันจะพาตัวเองไปให้รอดได้ไหม ทันทีที่ประกาศสร้างเป็นซีรีส์ก็ได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะเมื่อได้หลิงหลิงคอง และออมกรณพัฒน์มารับบทนำยิ่งทำให้ความคาดหวังของแฟนๆ เพิ่มขึ้นไปอีกหลายเท่า และตอนนี้การรอคอยก็กำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว เพราะซีรีส์จะออกอากาศตอนแรกในวันที่ 19 มิถุนายน 2569 เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง 3 กด 33 และรับชมออนไลน์ผ่าน3พลัสใครที่เป็นแฟนของหลิงออม หรือกำลังมองหาซีรีส์รักอบอุ่นหัวใจที่มีทั้งความฟินและความเข้มข้นเรื่องนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ควรพลาดต้องบอกเลยว่าก่อนออนแอร์ก็สร้างกระแสได้ร้อนแรงสุดๆทั้งพลังแฟนคลับบรรยากาศงานบวงสรวงความน่ารักของหลิงออมและคำการันตีจากป้าแจ๋วงานนี้แอดก็ขอเอาใจช่วยให้วาดฝันวันวิวาห์ประสบความสำเร็จสมการรอคอยของแฟนๆทุกคนและขอให้หลิงออมมีคนรักคนเอ็นดูและมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทั้งในไทยและต่างประเทศนะคะและเพื่อนๆรอชมซีรีส์เรื่องนี้กันไหมคอมเมนต์มาคุยกับแอดได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามข่าวแซ่บฮอตคอส10เพื่อไม่พลาดทุกข่าวบันเทิงสุดแซ่บและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ แล้วโดยเฉพาะเป็นคู่รักที่ไม่ใช่ชายจริงหญิงแท้ด้วยเป็นผู้หญิงทั้งคู่อย่างเงี้ยมันยิ่งมีความอ่อนไหวมากขึ้นเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าความน่าสนใจของวาดฝันวันวิวาห์มันอยู่ที่ตรงนี้แหละ ไม่งั้นเริ่มจากฝั่งแม่ก่อนที่พี่แจ๋วแอดมาหรือว่าจิ้มมา จริงๆตอนนั้นน่ะในใจอ่ะมันมีหลายคนอยู่ใช่ไหมแต่ว่าพออ่านบทไปแล้วอ่ะนึกถึงกิ๊กก่อนแล้วก็คุณดิวก็นึกถึงกิ๊กสองคนต่างนึกถึงกิ๊กโดยที่ไม่ได้ตั้งใจกำลังอ้าปากบอกคุณดิวว่าติดต่อกิ๊กแล้วคุณดิวบอกว่าดิวติดต่อกิ๊กแล้วนะก็ใช่เลยนางก็โชคดีมีมูลเนาะ ทำไมต้องเป็นพี่กิ๊กทำไมในผม เพราะว่าพี่กิ๊กอ่ะเขามีความร้ายแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขามีความตลกอะไรบางอย่างอยู่อะคือมันจะไม่ได้ร้ายจนกระทั่งคนดูจะต้องปวดประสาทไปด้วยอะไรแบบนี้และที่สำคัญคือพี่กิ๊กเขาเป็นคนที่มีลูกแล้วมีลูกสาวแล้ว ในจำนวนทั้งหมดเนี่ยเราอยากได้คนที่มีลูกแล้วมีลูกสาวแล้วลูกสาวที่อยู่ในวัยที่เจริญเติบโตขนาดนี้แล้วเนี่ยเราต้องการแม่ที่มีความรู้สึกเข้าใจลูกจริงๆอ่ะเราก็เลยเลือกกิ๊กมาแล้วตอนกำกับกับกิ๊กเนี่ยมันจะสบายเลยเพราะเราคุยกันถึงเรื่องลูกสาวเขาแล้วก็บอกว่าเนี่ยลูกสาวที่เป็นตัวปลอมของเขาเนี่ยเป็นอย่างนี้ยังไงเธอคิดยังไงกับลูกเธอรักลูกมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เรามีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในระหว่างที่ถ่ายทำได้แบบง่ายๆแล้วก็กิ๊กก็เล่นให้ได้ดีคือแม่เรื่องนี้ไม่ใช่แม่ที่แบบว่ากรี๊ดเป็นนางปีศาจแล้วก็น่าเกลียดอย่างเดียวแต่มันมีความน่าสงสารและน่าสมเพชด้วย ต้องการและสมเด็จ ใช่คือสมเพชไม่รู้ตัวเองว่าใช่ไม่รู้ตัวเองว่าความรักที่มีให้ลูกมันล้น โดนเต็ม ล้นจน ๆเขาเรียกโดนเต็ม ก็เลยไม่คิด ไม่รู้พี่กิ๊กคาแรคเตอร์ตัวละครเราเป็นนี้น่าสงสารและสมเด็จไม่รู้ตัวเอง ตามป้าแจ๋วทุกประการ ๆไม่ต้องสู้เนาะไม่ต้องสู้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยพี่กิ๊กจะได้ตามแบบเขาเรียกว่าตามอัธยาศัยของตัวเองดีกว่าแต่มากน้อยเนี่ยป้าแจ๋วจะเป็นคนปรับให้กับเราเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องความแบบละมุนกับลูกเนี่ยเราก็มีอยู่แล้วแต่เรื่องการเอาตกให้มันมากน้อยแค่ไหนเนี่ยป้าแจ๋วก็จะเป็นคนเสริมเราเอง ลูกสะ เห็น ใภ้ ผู้ชายหูเกลียดค่ะเกลียดเลย ในเรื่องนี้คือแบบคือเราไม่ถูกเราเห็นหน้าเขาแบบทำให้เราอารมณ์เสียอะไรเงี้ยซึ่งเราจะพยายามนึกว่าถ้าเกิดว่าเป็นชีวิตจริง มีคนนึงเข้ามาหาลูกเราแล้วเราไม่ชอบขี้หน้าเขาเลยเนี่ยแม้กระทั่งมันเดินมาหรือว่าแม้กระทั่งกลิ่นอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่ชอบหน้าเขาใช่แม้กระทั่งกลิ่นเราก็จะแบบรู้สึกว่ามันไม่ใช่ละอะไรเงี้ยน้องลีนก็เลยตกมาเป็นผู้ช่วยผู้ชายคนนั้นน่ารักนะพี่กิ๊กว่าคือเขามีความสดใสในตัวทั้งสองคนเลยอะทั้งแบบพี่รันทั้งน้องนีเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบเอาความสดใสมาให้กับพี่กิ๊กแล้วก็เวลามากองมันก็เหมือนกับมาสนุกอะเวลาเรามาเล่นมันก็เหมือนกับแบบทุกคนต่างทำกันบ้านมาแล้วก็มาหน้าฉากปุ๊บป้าแจ๋วเป็นคนจัดการเป็นเรื่องป้าแจ๋วแล้วไม่ใช่ของเรานี่ถูกไหมเป็นเรื่องของเขาถูกไหมเนาะเรามีหน้าที่แสดงมากน้อยแค่ไหนป้าแจ๋วจะเป็นคนบอกเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานก็เป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็สนุกมากๆแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้เล่นกับทั้งสองคนค่ะ คนค่ะ แสดงว่าถึงการเปิดโลกของพี่กิ๊กเลย เปิดโลกเรื่องเดียวใช่ป่ะก็ชอบอยู่แล้วนะเพราะพี่กิ๊กก็เป็นคนแบบเหมือนกับถ้าถามจริงๆอย่างป้าแจ๋วเคยถามว่าถ้าลูกเธออะจะมีแฟนผู้หญิงโอเคไหมคุยกันนะฉันบอกว่าฉันรับได้นะเพราะฉันว่าใครก็ตามที่เข้ามาหาลูกเราแล้วเขามีความจริงใจกับเราคือเขารักลูกเราจริงๆไม่ว่าเขาจะอยู่ในฐานะแบบเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงแบบอาจจะเป็นอะทอมเป็นเลสเบี้ยนหรือก็ตามแต่เรารักได้หมดขอแค่เป็นคนดี ฝั่งแม่ของ แม่ของออมใช่ไหม ชีซ่อนตัวอยู่ ซ่อนตัวอยู่ไม่ยอมออกมา ค่ะ เพราะว่าหนึ่งเราจะหาแม่ที่ไหนเนาะที่ได้คิวกับคนที่ไม่ลำบากสำหรับเราแล้วก็และที่สำคัญก็คือก้อยเคยทำงานกับเรามาตั้งแต่สมัยนางยังเป็นสาวๆ ไอ้คุณผีไอ้คุณผี เราก็รู้ ไอ้คุณผีใช่ไหมคะ ใช่เราก็รู้ว่าก้อยมันมีความเป็นแม่ที่ดีอย่างหนึงเราก็เลยมีความรู้สึกว่าคาแรคเตอร์ของแม่ของออมเนี่ยมันเหมาะกับก้อยมากเราก็เลยเอาไหนๆลูกเขามาเล่นแล้วแม่ก็มันก็เอาเลย ค่ะ แต่ว่าแค่ต้องบอก ตรงปก แต่ไม่ค่อยระหว่างลูกตัวจริงกับลูกในละครอะไรยิ่งยากกว่ากันครับ
ทั้งคู่ ต่างกันยังไงในละครกับตัวจริงในละคร ต่างกันยังไงก็คืออาจจะเป็นตัวแม่เองเนี่ยแหละค่ะในละครเนี่ยก็จะเป็นแบบอย่างของแม่ที่เข้าใจลูกแล้วก็แบบซัพพอร์ตลูกทุกอย่างอะไรเงี้ยตัวจริงก็คล้ายๆกันซัพพอร์ตแต่ว่าไม่ได้แบบดีขนาดนั้น แม่ไม่ได้ดีขนาดนั้น ก็จะมีแบบเวอร์ชันแบบหากินเองบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณคุณดิวแล้วก็ป้าแจ๋วนะคะที่แคสมานะคะแล้วก็แบบก็อย่างที่พี่กิ๊กพูดอะค่ะว่าป้าแจ๋วเนี่ยรับจบเลยคือเรามาแต่ตัวเลยแล้วก็ทำกันบ้านมานอกนั้นป้าแจ๋วก็จะช่วยดีไซน์ตั้งแต่สาวจนแก่แล้วค่ะป้าแจ๋วก็ยังดีไซน์ให้อยู่สบายเลย